สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้าเย่กับเย่คลิปนี้รีแคปนะจ๊ะ EP 4ของรันไม่ชอบวายนี่จริงๆเปลี่ยนได้แล้วชื่อเรื่องอ่ะรันชอบวายเออ ไม่ใช่ค่ะไม่แต่วายถูกค่ะรันไม่เอาอะไรอีกแล้วค่ะนอกจากวาย อันนั้นเป็นของศิลปินอีกคู่หนึ่งค่ะ แป๊บนึงนะแต่ว่าห้องวายอ่ะโดนน้ำท่วมไงต้องจ่ายค่าซ่อมอีกจุกทำไงดีถึงแม้ว่าเขาจะมีคนซัพพอร์ตก็เถิดเอแต่อติ้งตองค่ะเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าซ่อมกระเบื้องเขาไม่ใช่กระเบื้องหนิพื้นอีกเนี่ยพื้นห้องค่ะพื้นพื้ห้องอะไรนนึกถึงคลิปที่แล้วที่เจกบอกว่ามีแฟนช่องบอกว่าหนูมานั่งดูว่าจะเข้ายังไงคิดฉันก็ขำจริงนี่ไงหาเรื่องเข้าได้แล้วไงต้อเออมพื้นค่ะเก่งมากเออเยี่ยมจลอกพื้ริงนพื้นเสียไปหมดแล้วน้ำขังขนาดนั้นน่ะ ๆถ้าน้ำขังแบบนี้ต้องถามเจกเลย ประสบการณ์ไม่ค่ะตรงและเชี่ยวชาญปัญหาน้ำรั่วเดี๋ยวแอร์ไม่เย็นเดี๋ยวมันอะไรเป็นพื้นก็ไม่รู้อะไรนะลามิเนตใช่ไหมเขาเรียกอันนั้นพื้นปาเก้เลยค่ะในห้องวายปาเก้ใช่ไหมใช่ค่ะอ่โอ้าโหห้องยิ่งปากเก้คือยิ่งแล้วใหคือไม่หรอญ่เลยเนาะจริงๆคือเท่าที่ดูอ่ะมันคือพื้นลามิเนตแหละแต่เพียงแต่ว่าคือลามิเนตมันก็จะมีผิวเป็นไม้ผิวเป็นอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าประเด็นคือถ้าเกิดมันเกิดเป็นไม้จริงขึ้นมา แล้วถ้าไม่รีบทำให้แห้งสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการโป่งเป็นอืมรูปเป็นรูปภูอ๋เขาอบนพื้อ่านใช่อ่านั่นแหละจ้าก็คือรื้อหรือไม่ทั้งห้องปาเก้ก็จะแบบก็ลอครกแครกยครกแครกปากเก้หลอลอยเลยหลุดค่ะเออปานึกออกเก้หมดเป็นเอชิ้นเป็นชิ้นอเลยไงแล้วห้ามมานั่แช่งต่อเป็นเลน้ำโดยโก้เด็ดเลยอ่ะขาดถ้าแช่น้ำคือรื้อทั้งหมดก็เมื่อกี้เห็นไหมล่ะน้ำยังจ่องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่เลยเดิจ่องนน่ะจ่องจ่องอยู่เลอืยมเออแต่ยังโหดีแต่ว่านะดร้ายนะที่แบบว่าป้าเอ้ยไม่ใช่ป้าพี่คนนั้นเขารับผิดชอบให้พี่ข้างห้อเองพี่เออห้องหรือพี่ห้องต้องอาศัยข้างบนนะห้องข้างเข้าข้างๆต้องอาศัยซอฟต์สกิลของเยๆคือลันนี่ไม่แล้วเรามันซึเลิศ ชอบ มมายังไงก่อนห้องข้างคืออย่างนี้วิธีการคือโดยส่วนใหญ่แล้วมันแชร์ผนังแล้วพอแชอืมร์ผนังเสร็จแล้วผนังในผนังทุกๆผนังจะมีรอยแคร็กไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนก็ตามๆแสดงว่าอีช่างที่มาทำแล้วก็มันก็ซึมเข้ามาในผนังใช่ไหมแล้วก็ซึมถูมาตรงนี้ กแล้วบางทีก็คือมันก็ผนังมันบางบางทีเป็นผนังมีที่รอยร้าวอ๋อเขาเรียกว่าผนังแผ่นดินไหวมาเมื่อผนังก่อนทีคาสมันจะเป็นผนังบางๆแล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาขยับปุ๊บมันจะมีอีกรูเพราะฉะนั้นอะไรเข้าใจน้ำอะไรได้มามันก็จะทะลุออกไปแผ่นเลยดินไหวมาตึกมันก็โยกอาจจะมีรอยร้าวแต่มองไม่เห็นถูกเพราะมันออ่ายู่หลังแสดงว่าอยู่หลังวอลเปเปอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็อืมจะเป็นไปได้อืมนี่ไงพอพูดถึงวอลเปเปอร์ก็ต้องลอกด้วยนะทั้งนั้นน่ะทั้งหมด อืม everything จริงทั้งห้องกับเบลจ้าบิวอินทั้งหมดถูกเซ็งรื้อใหม่อ่ะบิวเอออินที่อยู่ติดพื้เฟอร์นินน่ะโดเจอร์ที่นหมดเป็นพวกไม้ไม้อัดอะไรใดใชใช่ๆไปห่มดคือโดนน้ำอ่ะเอาหยุดทันทีเป่าทันทีให้แห้งทันทีไม้ก็บวมอยู่ดีแต่อาจจะบวมใช่ไม่มากใช่แต่มันก็เซ็งเพราะว่าแล้วไงต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าส่วนสวยๆอ่ะใหญ่แล้วบิวอินส่วนใหญ่มันจะเป็นไม้อัดอ่ะเนาะยังไงมันก็ใช่เพราะก็ฉะนั้นอ่ะเกาะอ่ะส่วนที่มันจะไปคือแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนชิ้นล่างไงอืมอืมมันไปคือไปยกยวงมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัดข้างล่างออก ตัน แล้วเสียบตัดเข้าไปใหม่ล่างแล้วเสียบมาใหม่อะใช่มันทำอย่างนั้นไม่ได้นั่อืนแหละเพราะฉะนั้นมต้องทำใจเลยจ้า โหถ้าเธออย่างนี้เซ็งเลยเซ็งมากคือจะบอกว่าซ่อม2 อาทิตย์อะเร็วไปปะไอ้ซ่อมพื้นวันเดียวอะเร็วไปปะไม่ต้องเอย้ายขอองไม่ต้องย้ายเฟอร์ไม่ต้องเคลียร์บิวจริงลือทั้งหมดค่ะ ช่างเก่งพื้นเกินพื้นอย่างเดียวอะ1 วันถามเป็นไปได้ไหมพอไหวถ้ารีบๆแล้วเอาทีมมาถ้าไม่ลุมมีเฟอร์เนาะถ้าไม่มีเฟถ้าอร์ทีมมาลุมพอไหวแต่พื้นคุณแห้งทันหรือยังคุณเลพื้นใหม่หรือยังแค่คิดก็แย่แล้วค่ะ แต่ใดๆป้าข้างบ้านก็รับผิดชอบให้ทั้งหมดก็เลิศอยู่ตอบได้ว่าถ้าไม่ได้ใช้สกิล เก่ง ก็ต้องไปตำรวจอ่ะถ้าทางร้านแตกอยู่นะใช้ได้โยมาด้วยเอการม้วนโรอต้องไปแจ้งความอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะแต่ยีรันนี่เลิศนะอืมใช่ไหมมันเป็นคะคุณพี่ซอฟต์สกิลอย่างหนึ่งเลยอ่ะคือเหมือนแบบ
เท่าที่เคยไปเรียนเขาบอกว่า ต้องทำให้เราไปอยู่ฝั่งเดียวกับเขาใช่ แล้วเขาจะโอนอ่อนตามเราได้ง่ายคือมันเป็นสกิลเซลล์แหละว่าการที่ทำให้ลูกค้าอยู่เราไปอยู่ข้างเดียวกับเขาเข้าใจเขาอืเหมือนเราเป็นมพวกมันก็จะสามารถทำให้เจรจาอะไรก็ง่ายขึ้นเลิศนะอืมอันเนี้ยชอบอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้เรามาเข้าเรื่อง EP 4กันว่าหลักๆแล้วของ EP 4มันก็จะเป็นเรื่องออกแนวแบบว่าหึงหวงไหม เรียกว่าหึงหวงเขาเรียก none ว่ามี of มี your ระบบ business มีระบบคัตเตอร์ไลท์เข้ามาทำงานให้เห็นภาอันพเยอะเนี้ยขึ้นมาชอบจริงหรือว่าคิดว่าละกันคาดเดาว่ามาชอบจริงและเป็นคู่แข่งหรือวางแผนกับยายวายมาเพื่อเป็นแคตตาไลซ์คือมันยังบอกไม่ได้ไงมันแค่วันนี้มาคือมันก็ยังให้เห็นเท่าเดิมอ่ะเข้าใจป่ะมันยังไม่มีอ่าหินไม่มีอะไรบอกเลยอ่ะ เพราะอีพีที่แล้วเห็นปะล่ะมาคือแค่แบบตึ้งใช่ไหมแล้วก็จบแล้วพออีพีนี้มาเนี่ยก็คือแค่แบบมาแล้วก็เกาะแก่นิดหน่อยแล้วก็แต่ก็ยังไม่อืมมีอินโฟอะไรที่เพิ่มเลยนอกจากน้องในคณะแล้วก็จบไปอืมเอแต่ลุองอะแอบเดาเหมือนตอนที่ลุงนั่งดูเมื่อกี้แหละว่าอาจจะเป็นที่ปรึกษาของยายวายอืมันไปออกมคได้หลายล้ายๆกับยาทางอ่ะเอาจยอย่างเงี้ยเหรอริงคๆล้ายๆกับอคล้ายๆกับฝั่งรันก็คือยายไงแต่อ่าสิ่งที่มันต่างกันคือเดี๋ยวกูลองเองที่ปรึกษาพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันเห็นชัดทันทีไงรีแอคชั่นออกอ่มาเป็นยังไงาโคตรชัดขนาดนั้นน่ะ ลุงเลยแอบเดาว่านางอาจจะรู้จักกับตัวกระปุกก็ได้นะหรือเป็นแฟนกระปุกอยู่แล้ใช่วอะไรอย่างนี้เพราะว่านี่ EP 4แล้วถ้าบอกว่ามาคู่กันเมื่อไหร่จะได้เจอกันล่ะคู่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยลุงก็เลยแอบคิดว่ามาอาจจะมาเป็นที่ปรึกษาวายแต่ว่าเป็นแฟนกับกระปุกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเป็นไปได้เพราะว่านางดูแบบสนิทชิดเชื้อกับเราพี่รปภเออพี่รอะไรปภอย่างนี้เปิดประตูให้เข้าได้แล้วมาฉันตกใจเห็นปุ๊บก็นะตอนนั้นน่ะคือเหมือนมาบ่อยๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนั้นตกใจนะโหรปภเปิดให้อย่างนี้ด้วยเหรอแล้วอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญว่ามาเป็นรุ่นน้องของวาเดี๋ยวกันนะยอะไรอย่างนี้อืไทม์มไลน์เอาไทม์ไลน์ใส่เข้ามาหน่อยที่ว่ารันเข้ามาอยู่ออฟฟิศนานเท่าไหร่รันเพิ่งเข้าไงเพราะว่าเป็นใช่ใช่ไงเป็นเซลล์ใหม่ถูกแต่ในระยะเวลาเท่าไหร่เดาเพราะมันไม่บอกไทม์ไลน์เราอยู่แล้วถูกไหมล่ะเราไม่เดาสองก่อนสามเดืไม่กี่อนถูกไหมเดือนอ่ะ2-3 เดือนน่ะอ่ะสมมุติ2-3 เดือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแคตตาไลท์มาโผล่เอาตอนที่เดือนที่3นึกออกปะถ้าถ้าเป็นแคตตาไลซ์นะแสดงว่าอย่างที่ลุงบอกว่าเยายวายนางก็ชอบเหมือนกันไงนางก็เลยปรึกษามีที่ปรึกษาเออคล้ายๆกับฝั่งนู้นที่มียายเลยนางก็คือเลยแบกำลังพยายาบว่าเอ้ยมมองหาลองดูซิว่าอีกความวฝั่งหนึ่งมันนเวียนจะยังไงเออมองหาความวนเวียนของความมาบ่อยอืมนึกออกไหม เพราะว่าถ้าเกิดสมมติโอเคถึงแม้ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแค่พยายามว่าถ้าเกิดมันความมาบ่อยอ่ะมันมันอาจจะต้องตัดประเด็นนี้เอาไว้ก่อนเนี่ยมันหรือเรานางแค่ไม่เป็นแฟนเมนชั่นถึงนางเป็นแฟนกับแตงกวาไงนางเป็นแฟนกับแตงก็กวาเลยมาบ่อยู่แล้วอยถูกไหมก็มาบ่อยมีเหตุผลที่เป็นการมาบ่อยได้เพราะอืแฟนเมคนนั้นมีอออะไรอย่างเอนี้อ นี่แหละมันก็เลยคิดว่าสำหรับการมาของชื่อนะพลาวอืมอืน่าจะเป็นตัวจับจุดชนวนความหึงหวงนี่ต้องให้จุดค่ะใยยังลัน อะไรก่อนค่ะแค่มาถึงตาก็ฟิงชิงอยู่แล้วแค่แล้วมอเริ่มงแรงมากนะ เอ มองแบบอตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างเงี้ยโอ้ตอนนี้โหไงก็จริงเปล่าไอ้นี่เล่าให้ฟังไงก็เลยแบบอ๋อคมันนนี้เหรอเยี่ยนเหรอะไรออย่างนี้เเออออถูกไหม แล้วก็เลยแบบว่าไอ้นี่ซะเลยแบบว่าลองดูซะเลยวันนี้ไปเดทขนึกสอตัวบีภาพนะวายไปเดทนะคะอะไรสักอย่างเนี่ยพูดให้นึกสเขาได้ยิน ภาพนะคะตัวเท่าเมี่ยงเลยนะคะจะไปสู้กับเขาเนี่ย ไม่โอ้ยก็นางไม่ได้แต่ครั้นี้ตั้งใจจะสู้อยู่แล้วไงที่หไม่มายถึงอืมรู้แล้วคิดนึกนะว่าสภาพออกไหมนางไม่ได้ตั้งใจจะสู้อยู่แล้วไง แต่เจกชอบนะตอนที่ใช้สายตาสแกนหัวจดเท้าอะแล้วถ่ายออกมาเห็นแล้วคือแบบใช้ได้เลยหนูลูกมันนะเออมันนะเออดูดูถ้าแบบว่าสมมติว่าถ้ามาแบบสมน้ำสมเนื้อในการชนเนะออ เอ
เอแล้วอ ยายวายแล้วยายรันก็แบบนางน่าจะสู้ได้อยู่อะสู้สุดใจอยู่เหมือนกันคือรู้ว่าสู้แต่เพียงแต่ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้ไงอืมนึกออกไหมอีพีนี้ก็สงคือสารนางเหมือนกันนะสเตตัสอ่ะมันยังทำอะไรไม่ได้เลยไงอืมถูกป่ะสงสารนางเหมือนกันอีพีเนี้ยเพราะว่าเจอทั้งยายพาวที่มาเออที่ออฟฟิศก็งานก็มีปัญหาอีกอย่างนี้แต่คนที่จะต้องโดนเคไม่ใช่กงานมีปัญหาค่ะคนค่ะที่ออฟฟิศน่ะใช่ค่ะคนนั่นแหละ ที่จะต้องโดนเคกคนหนักที่สุดเลยคือนุ่มนิ่มค่ะวันรุ่งขึ้นมึงนัดลูกค้าค่ะมึงเมาขนาดนี้มึงต้องตายค่ะมึงจริงๆไม่ควรไม่ควรนะจะชวนเขาไปกินเหไม่ชวนล้าตอนไปกินเย็นวันนั้นค่ะถูกถ้าค่ะรู้ว่าพรุ่งนี้นัดเจอลูกค้าแต่เช้าขอขยับไปก่อนก็ได้ค่ะปิดจ็อบวันนี้ขยับไปอีก3 วันก็กินก็ยังได้ค่ะถูกแล้วค่ะลูกค้ารายใหญ่อีกเแล้วลูกค้าหัวจะออรายใหญ่ปวดอะเพิ่งคุยเสร็จนึกออกไหมเอออืยังไม่ได้มเซ็นเลยด้วยนะแค่เขาปิดดีลป่ะเมื่อกี้ใช่ปิดดีลคือวันปิดดีลวันเฉเนี้ยยมานัดคือนัดเหมือนนัดมาเซ็นสัญญาป่ะวันอะไรๆอืมอย่างนั้นแล้วยังไม่ได้เซ็นสัญญาเลยดีเท่าไหร่แล้วไม่ยืนอ้วกอยู่ตรงนั้นอันจริงนี้ไม่ได้นะคะจริงทั้งถามเจกสมมติถ้าว่าเจกไปหาลูกค้าแล้วมีนุ่มนิ่มเป็นลูกน้องในทีมแบบนี้ กลับออฟฟิศไปเลยเจกไม่ให้เข้านะ จเอริงๆไม่ต้องมาดีกว่าเนาะเจกเนาะถูกแบบนั้นอะคือเพราะเหมืถ้ามาอนมาก็ไม่แล้วด้วยได้ทำอะไรเท่าไหร่ปะคือถ้ามาด้วยสภาพนี้ไม่ให้มาเพราะมันคือภาพจริงที่เสียจริงอืเรามเอาเราดีๆนะมาด้วยความไม่พร้อมสมมุติว่าไปนั่งอยู่แล้วไปนั่งผะอืดผะอมแบบแล้วแบบอย่างเงี้ทำหน้ายนึกออกทำตาแบบสภาพปะเหย่เกอ่ะแล้วแบบภาพลักษณ์บริษัทเลยนะไม่ใช่ภาพลักษณ์เรานะภาพลักษณ์บริษัท หนักที่สุดคืออะไรรู้ไหมกลิ่นมันออกค่ะเอออ๋อยังไงยังเออไงกินว่ะละมุดมันก็กลิ่นละมุดเลี่ยงไม่ได้มันออกอืมแล้วมันดูแบบไม่โปรเฟชชั่นอลถูถูกกเพราะฉะนั้นถ้าก็ไม่ใช่สำหรับเจถ้าเห็นกคือบายสภาพหน้าบายเมื่อกี้อ่ะจริงๆนะถ้าเป็นรันนะลุงจะบอกว่ารอในรถแล้วกันไม่ต้องเข้าไปหรอกไม่ต้องเข้ามาถ้าอืแบบว่าดูมดูสภาพแบบอู้เดี๋ยวเกิดไปนั่งแล้วเห็นผะอืดผะอมแล้วเกิดไปนั่งอยู่ตรงนู้นแล้วมันเป็นอาการมันออกอีกอะนึกออกปะอืคือมคือคือถ้าดูผลต่อเนื่องอ่ะอันนี้ก็คือแผลที่ตัวเองเปิด อืมถูกไหมเพราะว่าอยากให้เขาเรียกอะไรอ่ะคิดว่าลูกน้องตัวเองแฮนเดิลแล้วเราก็จัดการทีมได้อย่างดีแต่ว่านี่คือการเปิดแผลให้คนอื่นเข้ามาเสียบอืมจริงจริงถูกปะล่ะแล้วถ้าเจกเจอแบบพี่เลโออะชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วพี่เลโอเออเออถ้าเจอแบบพี่เลโอมาทำแบบนี้เจกจะแก้ปัญหายังไงเจอกันเจอกันปะทะชนเลยอยู่ปะทะแล้วเลยใช่ปะชนเลยเพราะว่าหนึ่งคือภาพที่สำคัญที่สุดใช่รักษาภาพแต่ PR ไม่มีสิทธิ์จะเกี่ยวข้องกับการปิดการขายใดๆทั้งสิ้น แล้วพี่อาร์ PR ที่เขามาทำอะไรอ่ะพี่อ้าวเวลาเราดีล PR มีหน้าที่ส่งข่าวสร้าง relation อืแต่ ม indirect relation นะ relation อ่คือ in าภาพกว้างนะ PR แต่การดีลตรงถามว่าทำไมถ้าเรามองภาพเราทำไมจะต้องมีเซลล์ถ้างั้น PR ไปขายเลยสิ อือ๋อมก็คือ PR แค่มาโปรโมทองค์กรเฉยให้ทุกคนได้รู้จักภาพของการ PR คือ Public Relation คืออ่าอ่าการที่ อ่า announce ให้ Public รู้ว่าบริษัททำอะไร มีเราภาพสปิดดีลวยๆแบกับบไหน อันนี้แล้วนู่นนั่นเอนี่อะไรก็ว่าอไปเออซึ่งอ่งาน า PR ถามว่ารู้จักลูกค้าได้ไหมรู้จักได้อืไม่มใช่เรื่องแปลกเพราะว่างาน PR คือมันจะต้องเอาข้อมูลแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย PR คือมันก็บางทีลูกค้าปิดก็เพราะ PR ก็มีไม่ใช่ไม่มีอืมแต่มันต้องมีเส้นหนึ่งที่ขีดไว้ว่านี่คือฟังก์ชันใครมันเหมือนกับสิ่งที่รันพูดอ่ะมันเป็น JD ของทีมขายอยู่แล้วในการปิดในการจัดการ อืม PR มีแค่หน้าที่เอนเตอร์เทนหรือดูแล เนาะจริงจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่มัน cross border เลยก็คือ PR แสดงว่าอันเนี้ย PR ทำเกินหน้าที่เหมือนในข้าในมอืมเหมือนมายุ่ในงย่ามความเหมือนมาเขาเรียกคิดก้าวไก่ของเจกเออนะเหมือนมาในก้าวไก่บริบหน้าที่ทที่เจกเห็นอันนี้ความเห็นส่วนตัวเนี่ยถ้าอืสมมคือบางติว่าวันเนี้ยที่ตัวพี่เลโอมาแล้วเกิดล่มขึ้นมาอืทำไงอ่ะมคือบางเราต้องบอกอย่างนี้นะว่าฟังก์ชันของ JD ของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะอืมบางอืมคนเขาอาจจะให้ PR plus ขาย
อืม หรือ ม ขายก็ขาย PR ก็ PR อืมเออแต่โดยส่วนใหญ่บริษัทที่มี PR มันจะไม่รีเลทกับตรงกับลูกค้ากับฟังเซแบบลล์ในใช่ไหม การ close sale ในการ force sale ในการอะไรพวกเนี้ยแล้วการวิสิตมันจะต้องเวียผ่านเซลล์ทุกอันไม่มีสิทธิ์ direct ตรงอืมเข้าใจ มันดูแล้วตลก แสดงว่าอันเนี้ยมาเกินแล้วก็เหมือนเรื่องมันพยายามให้เราอินพลายได้ว่าตัวละครของพี่เลโอเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปดีลตรงกับลูกค้าเพื่อผลประโยชน์แล้วก็ทำคือให้ไปเซ็นสัญญากับใช่ ฝั่งตรงข้ามเรามองงี้ว่านะวันนี้มันเป็นภาพที่หนึ่งที่เอาจริงคือความชัดอ่ะมันยังไม่ชัด อืมแต่สิ่งที่เราได้เนื่องจากเราได้รับข้อมูลจากเอนุ่มอนิ่มซีรีใช่ ส์อ่ะซีรีส์อ่ะชัดให้เรามันเขาให้เราฟีลีดเราดข้อไปมูลอืเขาฟีดข้อมูลมาว่าเฮ้ยมันมีเคสแบบนี้1 2 3ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย perception สำหรับเราคือพี่เลโอแม่งเอาแล้วโดนกาวหัวไปก่อน แต่พอวันเนี้ยมันเริ่มเปิดวอลในเรื่องพวกเนี้ยปุ๊บเริ่มรู้ค่อนข้างชัดขึ้นอีกนิดนึงว่ามันเกินหน้าที่อืมอ่าอ่าเออมันพมันมันอพูดแบบเนี้ย เออสมมุติถ้าเราคิดในอีกมุมหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยว่าจริงๆแล้วตัวของพี่เดโอเองอ่ะมาช่วยปิดรอยรั่วเฉยๆจริงๆด้วยความหวังดีแต่ตัวร้ายถ้าเป็นใยนุ่มนิ่มขึ้นมาเจ๊คะเจ๊คะใจเย็นนะคะ อันนี้ลอมคอมค่ะเจ๊คะหยุดค่ะอันนั้นคือสิ่งที่เราดูกันมากเราเกินไปอย่าไปค่ะเคยชินอันนั้นกับ คือกับ snap ค่ะ สแนถูกป ต้องกับ เราอย่าไปเคยชินกับ snap เรื่องอื่นๆนะคะ ไม่เราอุตส่าห์ตัดไปแล้เราวว่าต้องไม่มีใครเราตุยไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าใครคือคนร้ายไม่ต้อง หยุดค่ะไม่มี แต่เนี่ยถ้าสมมุติติดว่า นิสัย แต่ถ้าสมมุติว่าพี่ตัวละครของพี่เลโอเนี่ยเป็นคนร้ายจริงๆเฮ้ยมันก็สนุกในฝั่งของการทำงานเหมือนกันนะว่าตัวของรันน่ะจะแก้ปัญหายังไงแล้วจะสงครามไปสู้กับอีสงครามพี่เลโอการยังไงทำงานด้วยสงครามกับลูกค้าก็ยากอยู่แล้วสงครามภายเในยากกว่าออเยอะอืมเออเพราะมันแล้วดูมีผลกระทบกับบริษัททั้งสิ้นแล้วจริงยิ่งด้วยเป็นคนที่ถ้าตัวละครเนี้ยเป็นเหมือนที่นุ่มนิ่มพูดจริงคือเขาเข้าหาผู้ใหญ่เก่งและผู้ใหญ่ชอบนะยิ่งยากถูกถูกเอาลงเพราะว่าผู้ใหญ่ยากเนอะจะเชื่อถือไอ้คนประเภทเนี้ยเอใช่ออืมเราต้องมีหลักฐานอะไรอถูย่างเงี้ยกต้องมีคือหลักมันถึงเป็นที่ฐานแบบ มาว่าให้ถึงไปให้ไปหาหลักฐานเอไงอรันอืคือรันถือมว่ารันก็ฉลาดนะรันแบบว่าไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้เร่งรีบอ่ะคืออืรอมอืมหลักฐานอ่ะคือต้องไปหาหลักฐานมาให้ชัดเจนคือฟังนุ่มนิ่มมาอ่ะอย่างคือลูกน้องเราเนาะเราก็ต้องเชื่อลูกน้องก่อนแต่ก็ไม่ได้เชื่อร้อยอ่ะใช่อืมถ้าไม่มีหลักฐานมาฉันก็จะถูยังกไม่ทำอะไรทั้งนั้นอะไรแต่อย่างนี้สิ่งที่เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ข้อมูลที่รันได้มารันก็เอาไปซันแล้วนะอย่าลืม อืมถูกไหมล่ะซัดกันไปแล้วหน่อยนึงว่าอืมสโคปมันคืออะไรแต่ซึ่งชอบนะชอบบทตรงนั้นนะว่าในจังหวะของการฟาดฟันมันคือเหมือนกับเอาเจดีมาฟาดฟันกันจใช่ริงมันพูดถึงๆแต่แค่หน้าสุดท้ายที่แล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าวิธีการแทงกันไม่ได้แทงกันด้วยเนื้องานแต่เอาพฤติกรรมมาแทงอือืมอันมเนี้ยสิ่งหนึ่งคือเราก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยรันเปิดแผลเอง จริงหัเพราะกเหลี่ยมโหถ้าเกิดสมมุด ติว่าจัดการปัญหาที่นุ่มนิ่มอืมมันจะไม่มีแผลเลยอืมโดยที่ไม่ต้องมาทก็จริงแรงมาก ำสนุกอ่ะสนุกนุ่มไปที่คหรือว่าวามสัมพันธ์ดีกว่าหรือว่าครับดูเยอะนุ่มนิ่มเป็นแล้วเรื่องเนี้ย แฟนกับพี่เลโอผม ฮะฮะนี่ก็จะหยุดเอาให้ได้ค่ะเป็นคนร้ายให้ได้หยุดค่ะมันไม่ใช่ซีรีส์สืบสวนค่ะไม่ต้องค่ะพอแล้วค่ะคือเจ๊คะเจ๊ปล่อยจอยบ้างค่ะ มันมันน่าสนุกไงไม่มันคือจะคิดก็เลยทำให้เราให้สนุกคิดไปแบบคือถ้าเรายังคิดพล็อตแบบนั้นมันก็เป็นไปได้เอาแล้วจมันนะได้ริงเออๆแล้วจริงๆถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครหลักตอนนี้มันก็เหมือนกับอีพีก่อนๆเนาะคือก็คือต่างฝ่ายต่างรู้สึกอะแค่นั้นเหมือนอืเดิมมแต่แค่มันต่างฝ่ายต่างรู้สึกแต่รันน่ะเริ่มมีอาการหึงหวงแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะยังรันน่ะ คีปคูลคีปนิ่ง
รันน่ะเกินมานานแล้ว ใช่ แต่สำหรับวายเนี่ย เราแอบเห็นบางเรื่องก็เลยแล้วเหมือนกัน ถูกมันเลยแต่แล้วแต่แค่มันคอนแต่โทรลวได้ดีายกว่า อ่ะคุมตัวเองได้ดี อืม เหมือนมีสติรู้ว่าอะไรคือแค่ไหนว่าเราอ่ะยังเป็นแค่เฟรนด์วิดเอเบเนฟิตอ แต่อีกคนเห็นปะล่ะพอพูดงี้ปุ๊บอีกคนนึงหน้าถอดสีอ่ะอืม เพราะฉะนั้นมันมีคนหนึ่งที่ไปเยอะกว่าอยู่แล้วที่เราเห็นอืมใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เลยมีสซีนติหน่อยที่ คุณที นะ อะไรไม่นะคะใช่เหรอไม่ใช่ก็อค่ะ ยู่ๆก็มีก็ต่อให้ไงสติหน่อยคุณที กำลังคิดอยู่ว่ามันจะต้องพูดคำว่าอะไรต่อ คือมีเรื่องซีรีส์มันพยายามทำซีนให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น เออก็โดแค่ยการที่ย้ายไปอยู่ย้าด้วยกันยเข้าไปอยู่ด้วยกันแค่นั้นคือถ้าพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะมันพัฒนามาเรื่อยๆแหละความรู้สึกมันเริ่มเกินกว่าเฟรนด์วิดแล้วแต่ละคนมันแสดงให้เราเห็นเรื่อยๆมันอืก็ไม่ได้แบบว่ามกระโดดข้ามไปแบบถึงขั้นแบบว่าเอ้ยทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องมือที่เรื่องเนี่ยเรื่องแววพลาชื่อวอะไร พลาพราว วค่ะไม่ใช่แววค่ะ พี่แววมาจากไหนคะ เรื่องพราวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่ยังเก็เอบอาการออยู่อืแต่ก็คือมมีความรู้สึกหมายถึงว่าในส่วนตัวเองอะรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ออกอาการถึงขนาดถึงขั้นแบบว่าไปทะเลาะเบาะแว้งด้วยเรื่องนี้อะไรอย่างนี้คือโอ้นี่เลิฟซีนเลิศเนาะอืมสวยอะขายามันวใช่มันสวยมาตั้งแต่แรกแล้วไงตั้งอืแต่มเนาะ EP หนึ่งแล้วไงเลิฟซีนน่ะซีรีส์อ่ะคือต้องยอมสแนปอย่างหนึ่งเนาะว่าเลิฟไลน์ของฝั่งสาวๆอ่ะสแนปเขาทำถ่ายทอดออกสมาได้ดี วยเฉีถ่ายทยบเนาะอดออกมาได้สวยแล้วคือให้เราเห็นถึงความเซ็กซี่ของบอดี้ของตัวละครน่ะอืแต่ก็ไม่ได้แบมบว่าโป๊เปลือยจนเกินไปอ่ะไม่นึกออกไหมได้โป๊เออแต่โพมันมีสเจอร์ความวาบหวิวสวยใช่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 โพซิชันกาเออรการวางกล้องขาอะไรการโพอย่างเงี้ยสบอดี้ไลอืมน์ทุกอย่างชัดหมดเขาถ่ายทอดออกมาดีต้องชมคนดีไซน์ซีนดีไซน์ท่าอืมดีไซน์อะไรพวกเนี้ยใชจริง่กินแต่เราลำยก็อนบนดาดฟ้าอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยเห็นแล้วก็อยากกินอยู่ที่หิวได้คีบยังอย่างเยอะซีนมันน่าที่รักเนาะคีบยังเป็นหิวอยู่ตอนนี้ร้านเกาหลีเลยน่าจะบอกอย่างที่ตอนรีแอคอะคือนึกออกไหมโดยปกติถ้าต้มหม้ออย่างเงี้ยเราจะเอาตะเกียบคีบเลยถูกปะล่ะ ถูเก เออออนี่เป็นที่คีบนะจ๊ะที่คีบเหมือนที่ปิ้งไอ้นี่เลยนะจ๊ะบาร์บีคิวเลยนะจ๊ะว่าไม่เลิศได้เนาะดีเทลเป๊ะๆให้รู้ซะมั่งว่าเกาหลีของจริงคู่รักเออเกาหลีสุดแต่พอเขาทำซีนเป็นแนวแบบเกาหลีหน่อยแบบมีไฟแล้วมันก็ดูโรแมนติกไงถึงถ้าหิมะแม้ว่าตกอีกหน่อยจะเลิศมากเลยนะถึงแม้ว่าซีนที่มองออกไปจากดาดฟ้านั้นจะเป็นท้องฟ้าแบบดำไม่มีดาวก็เหอะโอเคอะไรอย่างแล้วเงี้ยเออแต่ก็โอเคมันสวยดีอืมแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจนะว่าตอนเนี้ยซีรีส์มันยังรันอยู่บนเขาเรียกอะไรนะมุมของการนำเสนออยู่บนรันไง ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นอีกข้างหนึ่งเยอะสักเท่าไหร่ว่าอืมเกินไปเท่าไหร่แล้ว อืมเรารู้สึกได้ว่าเกินแต่เราไม่รู้ว่าเกินไปใช่แค่ไหนเออจริงซึ่งอืมซึ่งถ้ารู้อาจจะอ่ะก็ได้ใครจะรู้เนอะเนาะต้องมารอดูอ่ะรอดูว่ารอดูถ้าถูกเกิดว่าซีรีส์เขาไปนำเสนอฝั่งวายบ้างมันเอจะยังไงอจะยังไงเอเราไม่อรู้ว่าวายจะหึแต่เราก็ไม่งหวงเปล่ารู้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อเขาจะมีไหมหรือว่าเขาจะให้มันมาโดยเขาเรียกโดยธรรมชาติของมันเองแต่ว่าก็ยังนำเสนอทางฝั่งรันเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยอืนี่เราก็แอบมเห็นนิดนึงแล้วไงอืมตอนเท็กซ์มาแล้วกดแค่สเขาติกเกอร์กเขาลับอะสติกเกอร์กับ เออเห็นไหมล่ะก็จริเอองเราก็เริ่มเห็นนะว่าแบบอีกข้างหนึ่งก็ก็รู้สึกเยอะอยู่แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงออกเยอะขนาดนั้น อืมอืมก็ต้องมาลองดูว่าเอ้ยมันจะทางฝั่งรันมันเขาอีพีถัดไปจะมีแผนทำให้ AY เนี่ยเผยความรู้สึกออกมาได้มากน้อยแค่ไหนคือตออ่นเช็คาว่านะ EP หน้าเนี่ยความรู้สึกของวายจะยังไม่โผล่แต่การก็คือตีกับไซซีเนี่ยน่าจะได้ตีแล้วแหละ EP หน้าเนี่ยแล้ววายก็การจะดุตีกับพราเยรันวเนี่ยอีกทีหนึง เออ
มันควรเออแก่เวลาและเพราะว่าเนื่องจากว่า EP ที่แล้วก็โผล่มานิดนึง EP นี้ก็มาบิวยังไม่ตีกันสักที EP หน้าตีได้แต่เลยจ้ะไอ้ลุงอะกลับรอลุ้นว่าเมื่อไหร่ลูกน้องจะจับโปะได้ อ๋ออันนั้นเหรอน่าจะฉันว่าสักกลางทางอะลุงไม่ฉันว่าจับโปรได้ภายใน2 สัปดาห์ที่อยู่ที่คอนโดนี่แหละก็นั่นแหละหมายถึต้องงว่าเมื่อไหร่มาเจอก็ไม่แน่หรอกนะเพราะว่านี่มันอีพีเท่าไหร่แล้วนะ EP 4แล้วใช่ปะสี่ใช่มันมีทั้งหมดเท่าไหร่น่าจะ10เหมือนน่าจะซีสิสิบบแหละ ซั่นอื่นๆก็น่าจะใกล้แล้วแหละถ้างั้นน่ะตอนนี้แหละไม่ก็กลางทาไม่แน่ งแล้วไงก็ EP เนี่ยหน้าอีก ก็ได้ EP นะ2 EPก็โป๊แล้วโป๊ะอ่ะใช่เพราะวันเนี้ยพูดออกมานิดนึงแล้วยายนุ่มนิ่มบอกว่าร้านอะไรที่แถวคอนโดพี่รันน่ะอร่อยอ่ะฉันว่าเดี๋ยวนางต้องมากินแล้วประดันบังเอิญไปเห็นอย่างงี้ใช่ไหมมาเห็นอาจจะอีเห็นเดินเข้านี่ยิ่งแบบเดินออกก็ได้อะไรอย่างงี้นุ่มนิ่มยิ่งแบบอะไรอย่างนี้อยู่เหมืถ้านุ่มอนเจนิ่มเมานุ่มจุอยู่นิ่มจะไม่สอดรู้สอดเห็น รู้เรื่องเลย แต่ถ้านุ่มนิ่มเมานุ่มนิ่มจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยจ้ะเออไม่รู้ก็ต้องติดตามดูเนาะนะจ๊ะ ต้องรอติดใช่ตามแล้ใน ว EP ไปหน้าและ EP ต่อไปเนาะอือ่ะมก็สำหรับคลิปนี้นะครับรีแคปเนาะ EP 4จ้ะจบแล้วนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ GMTV ที่ผลิตผลงานอย่างนี้แล้วก็ทีมแนปด้วยสนุกมากตลกมากชอบมากด้วยครับอ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า EP 5นะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีคสรัวัสดีครับบครับาบบายย